บูธจะชื่อ XCL-BT กดค้นหาได้เลยอันนี้เล่นเพลงจาก USB อยู่นี่แหละครับนั่นแหละครับ XCL-BT แล้วพอบลูทูธเนี่ยมันตอบเนี่ยมันจะแย่งสัญญาณจาก USB ไปเลยBluetooth Connect รอ Bluetooth Connect นี่ก็พร้อมเล่นละสังเกตตัว Bluetooth ตรงนี้ครับมันจะมีจุดข้างๆแสดงว่ามัน Connect อยู่ทีนี้พอขึ้นรถมาเราบิดกุญแจปุ๊บเนี่ยมันก็จะออโต้ Connect ให้เลยลองกดเล่นเพลงได้เลยครับพอมีเสียงเพลงจาก Bluetooth มามันก็จะพอสเพลงจาก USB ไปก่อนแล้วพอหมดเพลงจากมือถือไปมันก็คืนมาเล่นที่ USBเล่งโวลูมให้ดังสุดไปก่อนเลยครับกดเปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้นี่โหสุดยอดเลย เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ครับเป็นไม่ได้ใช่ครับมือถือวางไว้นิ่งๆเลยเนี่ยกดเปลี่ยนที่หน้าวิทยุก็ได้แล้วเวลามีสายโทรศัพท์เข้ามานะกดลงรับสายกดขึ้นวางสายลงรับสายขึ้นวางสายแค่นี้เองครับใช้ไม่ยาก